เพชรเสียงเพชรล้านหอบัวลูกชายของนางสีเพชรหลานหอบัวครับเรียกที่เพชรเสียงเพชรหลานหอบัวมีความเป็นที่งามเอาว่าเป็นฝันเด็ดเชื่อแค่ไหนว่าใจสองเราสั่นที่แลหาแต่งจัดจอฟังที่อยู่ที่ไหนหน้าตาคนมาอีกแล้วแก้วแหวนอย่าเลยอย่าลืมมาจงคงใจถ้าเป็นการสิขอยังไม่เห็นใจที่มีรักสักทีไม่ให้ที่ได้ก็ไม่เลี่ยงกัน